วัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวนะครับในเรื่องของตัวดักแฟนนะครับซึ่งดักแฟนนั้นจะเป็นของค่ายฟีวิงนะครับแต่วันนี้นะครับเราจะรีวิวในเรื่องของตัวดักแฟนขนาด70มิลลิเมตรนะครับซึ่งครั้งที่แล้วเราได้กล่าวไปถึงเรื่องของตัวดักแฟนแบบ90มิลลิเมตรนะครับแต่วันนี้เราจะมากล่าวถึงตัว70มิลที่เล็กกว่าบ้างนะครับว่าแล้วตัวนี้กินกระแสเท่าไหร่นะครับยังคงอยู่ที่ค่ายของฟีวิงนะครับยังเป็นฟีวิงนะครับดักตัวนี้เป็นดักอลูมิเนียมนะครับอันนี้คือกล่องจริงๆของมันนะครับสเปคของเขานะครับก็คือนะครับตัวนี้นะครับเขาจะบอกว่าเป็นมอเตอร์ขนาด3065นะครับ2,100 kV นะครับแล้วก็เป็นไดมิเตอร์ของดักแฟนคือ70มิลลิเมตรนะครับมีทั้งแบบตัว Standard ก็คือ Clockwise Rotation นะครับแล้วก็แบบ Reverse ก็คือ Anti Clockwise Rotation นะครับที่ได้เคยกล่าวไปแล้วนะครับคือมีหมุนธรรมดากับหมุนกลับด้านนะครับจะมี2รุ่นนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นแบบหมุนธรรมดานะครับหมุนธรรมดานะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับข้างในกล่องนะครับถ้าแกะออกมานะครับเราจะเห็นว่าเขาจะมีนะครับเป็นบล็อกมาให้เลยนะครับเป็นบล็อกเป็นโฟมนะครับข้างในที่เห็นนี่ก็คือตัวครอบนะครับตัวครอบที่ตัวดักแฟนยึดติดกับบอดี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นสิ่งที่แถมมาด้วยก็คือตัวบานาน่านะครับบานาน่านะครับในกล่องก็จะมีเท่านี้นะครับแล้วก็เราจะมาดูว่าตัวนี้กินกระแสเท่าไหร่นะครับนี่ก็คือตัวดักแฟนจริงๆนะครับสังเกตว่านะครับจะมีนะครับเดี๋ยวต้องขออนุญาตนิดนึงนะครับตัวนี้ครับนี่ครับ12เบสนะครับตัวนี้ด้านหลังเขาจะยาวๆอย่างนี้นะครับมีตัวครอบมอเตอร์นะครับเป็นอลูมิเนียมเหมือนกันนะครับวัสดุตรงนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับแข็งๆนะครับเบสก็มี12เบสเช่นเดียวกับตัว90นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่ากระแสเขากินเท่าไหร่นะครับตัวนี้นะครับสปีดเรายังคงใช้เป็นของฟีวิงนะครับ130แอมป์ที่เราใช้เทสตัวดัก90นะครับแต่วันนี้เรามาเทสดัก70นะครับพร้อมกับตัวพระเอกของเราคือวัตต์มิเตอร์ตัวเดิมนะครับตัวนี้นะครับว่ากระแสที่วัดได้เท่าไหร่นะครับตัวนี้เป็นตัวบอกนะครับแล้วก็แบตเตอรี่เราจะใช้แบตเตอรี่ตัวเดิมนะครับคือฟูเดียน 4,200 มิลลิแอมป์ตัวเดิมนะครับที่เราเคยใช้กับตัวดัก90นะครับแล้วก็จะมีนะครับ BC ที่ใช้นะครับก็เป็น BC ตัวเดิมนะครับที่เราใช้เป็นรุ่น 6.5 แอมป์นะครับ 6.5 แอมป์นะครับตัวนี้จะใช้จ่ายไฟให้กับตัวเทสเซอร์โวของเรานะครับตัวนี้เพื่อไปคอนโทรลสปีดนะครับเดี๋ยวขออนุญาตต่อนิดหนึ่งนะครับเมื่อกี้ลมแรงมากทีไปรอบนึงแล้วนะครับอันนี้เทค2แล้วกันนะครับต้องขอวางนิดนึงเพราะว่ามันปิวนะครับครั้งแรกมันปิวนะครับครั้งที่2ก็ซ่อมใหม่นะครับเดี๋ยวเราจะต่ออันนี้คือสปีดคอนโทรลนะครับว่าสปีดคอนโทรลตัวนี้นะครับตรงนี้จะอยู่ที่ 0% นะครับตรงนี้คือ50ตรงนี้คือ100นะครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆเร่งนะครับจน 100% แล้วดูกระแสว่ากินเท่าไหร่นะครับเราก็จะต่อนะครับทำการต่อแบตเตอรี่สักครู่นะครับตอนนี้นะครับเราก็มาต่อไฟเข้ากับตัว BC นะครับตัว BC ตัวนี้ก็ได้ไฟแล้วนะครับ12โวลต์นะครับตัวนี้มี C รับไฟได้12โวลต์นะครับตอนนี้ตัวเทสเซอร์โวก็ติดแล้วนะครับดังนั้นนะครับเราก็จะมานะครับต่อแบตเตอรี่ตัวเมนหลักเข้ากับตัววัตต์มิเตอร์นะครับวัตต์มิเตอร์อาจจะต้องเข้าไว้ตรงนี้นะครับต่อเข้าเลยนะครับปั๊บครับอันนี้วัตต์มิเตอร์เราก็ติดแล้วนะครับเดี๋ยวคงจะต้องแพนกล้องเข้ามานะครับว่าตัววัตต์มิเตอร์เนี้ยไปที่เท่าไหร่นะครับกระแสไฟฟ้านะครับซูมเข้าหานะครับเลยนิดนึงนะครับคิดว่าน่าจะเห็นนะครับจะดูนะครับว่ากระแสเนี่ยบริโภคไปเท่าไหร่นะครับสำหรับดักแฟนตัวนี้นะครับจะเริ่มนะครับที่
0%นะครับเริ่มนะครับกระชากมาเลยนะครับขออนุญาตนะครับจับ2 มือดีกว่านะครับจับนี้ดีกว่านะครับดีแทบจะมั่นคงสุดยอดครับก็แรงมากนะครับเมื่อยมือเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขอซูมเอาออกมานะครับเมื่อกี้จะเห็นว่ากระแสนะครับไหลไปประมาณที่75 แอมป์นะครับซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับสำหรับดักขนาด70นะครับโอเคนะครับถอยออกมานะครับก็สรุปก็คือตัวนี้นะครับเมื่อกี้เราได้เทสไปเนี่ยกระแสที่เขากินเนี่ยประมาณ75 แอมป์นะครับถอดแบตเตอรี่ก่อนนะครับส่วนเรื่องแรงดึงนะครับเราจะยังไม่ได้ทดสอบนะครับเพราะว่าเรายังไม่มีเครื่องมือวัดแรงดึงนะครับสปีดตัวนี้นะครับจับดูอุณหภูมิเมื่อกี้นะครับก็อุ่นๆนะครับไม่ถึงกับร้อนนะครับเพราะเราไม่ได้เร่งหนักมากนะครับเร่งร้อยเพียงแค่ไม่กี่วินาทีนะครับตัวนี้นะครับก็อุ่นๆนะครับเพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่ระบายความร้อนให้กับมอเตอร์ด้วยนะครับข้างในเนี่ยเขาจะเป็นทาด้วยซิลิโคนนะครับเพื่อช่วยระบายความร้อนให้กับมอเตอร์นะครับแล้วกรณีที่ลมมันไหลผ่านโฟมมาด้านหลังตรงนี้เราจะถูกลมช่วยระบายความร้อนให้กับมอเตอร์นะครับส่วนในคลิปหน้านะครับอาจจะเป็นการรีวิวนะครับในเรื่องของดักค่ายอื่นบ้างนะครับอาจจะเป็นตัวดัก105นะครับที่อยู่ในเครื่องของ J10 นะครับสำหรับวันนี้ก็นะครับสรุปว่าตัวนี้นะครับกินกระแสที่ประมาณ75 แอมป์นะครับดังนั้นสปีดที่ควรจะเลือกใช้เนี่ยต้องประมาณ80 แอมป์นะครับเผื่อไว้หน่อยนะครับถึงจะเหมาะสมแล้วก็ไม่เกิดอันตรายกับสปีดคอนโทรลนะครับครับก็ขอขอบคุณมากครับวันนี้นะครับกับการรีวิวนะครับตัวนี้ครับดักแฟนขนาด70 มิลของ Feewing นะครับขอบคุณมากครับ